โซเชียลมีการแชร์ข้อความเตือนคนไทยครับติดยาดมอันตรายกว่าที่คิดใครชอบใช้อยู่บ่อยๆอ่านด่วนอาจถึงเยื่อบุจมูกอักเสบรุนแรงชัวร์เหรอคุณชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทเดินทางไปตรวจสอบกับอาจารย์ที่คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลติดยาดมเป็นอันตรายจริงไหมครับเป็นข้อความที่จริงเป็นส่วนใหญ่ถ้าใช้บ่อยๆแล้วก็ปริมาณที่เยอะก็ยิ่งมีปัญหาต่อสุขภาพเพราะว่าตัวหลักคือสารระเหยทุกตัวมีโอกาสที่จะเกิดกระคายเคืองเยื่อบุได้หมดยาดมมี2ประเภท1แก้ลมวิงเวียน2แก้หวัดคัดจมูกส่วนผสมประกอบด้วยเมนทอลหรือเกล็ดสะระแหน่พิมเสนการบูนเป็นหลักถ้าเป็นแก้หวัดคัดจมูกก็จะเติมน้ำมันสะระแหน่น้ำมันผิวส้มต้องใช้เยอะแค่ไหนถึงจะเรียกว่าติดยาดมครับวันหนึ่งเกิน10 ครั้งแล้วใช้เป็นเดือนและมักจะดมชิดจมูกไอระเหยจะเข้าไปเยอะมีโอกาสทำให้เยื่อบุจมูกอักเสบแล้วจะถึงขั้นรักษาไม่หายเลยหรอครับถ้ายังคงดมต่อเนื่องโอกาสนั้นก็จะเป็นไปได้ที่จริงถ้าหยุดยามันก็หายนะคะแล้วที่เขาแชร์บอกว่าคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับโพรงจมูกเช่นไซนัสควรหลีกเลี่ยงการใช้ยาดมจริงเหรอครับยังไม่มีข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนเพราะว่ายาดมมันจะมีบางส่วนที่สามารถทำให้เยื่อบุจมูกที่บวมเนี่ยมันลดลงได้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาใช้ในความเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนคือถ้าเยื่อบุจมูกอักเสบอยู่แล้วไม่ควรใช้แน่นอนเพราะโอกาสที่ทำให้เกิดการระคายเคืองมีได้นอกจากเยื่อบุจมูกอักเสบแล้วยังมีอาการข้างเคียงอื่นๆอีกได้ไหมครับเวลาสารเข้าไปที่โพรงจมูกเราเข้าใจว่ามันจะเข้าไปสู่สมองแล้วเลิกแต่ระบบไหลเวียนของเราเลือดส่วนหนึ่งก็จะกลับไปที่ตับเพราะมันต้องกำจัดพิษที่ตับแต่พอมีสารพิษเข้ามาเยอะมันก็จะทำงานเยอะขึ้นจนสุดท้ายมันจะทำงานไม่ไหวมันก็จะเกิดอาการตับอักเสบผู้ใหญ่ใช้ยาดมยังต้องมีคำแนะนำให้ระวังขนาดนี้แล้วสำหรับเด็กๆล่ะครับกรณีที่เข้มข้นมากๆอาจจะมีผลต่อระบบการหายใจของเด็กแต่ว่ามียาดมอยู่ชนิดหนึ่งที่เราใช้ป้ายตามเสื้อผ้าแล้วไว้ข้างๆเพื่อไม่ให้เด็กมันโดนแต่ให้เขาได้สูดหายใจความเข้มข้นจะน้อยกรณีนั้นทำได้ในช่วงที่เขาเป็นหวัดแต่ต้องเลือกยาดมที่ใช้สำหรับแก้หวัดคัดจมูกเท่านั้นและนี่คือคำแนะนำ4ข้อสำหรับการใช้ยาดมก็เลือกให้ตรงกับวัตถุประสงค์จะมียาดมบางประเภทเวลาดมแล้วรู้สึกคัดจมูกเพราะนั้นคนที่ดมยาดมแล้วคัดจมูกก็หลีกเลี่ยงเสียแล้วก็ต้องสังเกตเองว่ายี่ห้อนั้นเขาใส่อะไร2ใช้ไปนานๆแล้วมันไม่ดีขึ้นก็ควรจะต้องไปปรึกษาแพทย์3ใช้แล้วดีขึ้นก็ต้องหยุดใช้4ยาดมจนติดตัวจมูกควรจะห่างอย่างน้อยก็ครึ่งเซนจากเยื่อบุจมูกแล้วระยะเวลาในการใช้ไม่ควรจะติดต่อกันทุกชั่วโมงอย่างน้อยสัก 2-3 ชั่วโมงส่วนที่เป็นแบบป้ายแบบน้ำหรือว่าแบบขี้ผึ้งก็ควรลดการสัมผัสโดยตรงเช่นเดียวกันครับบางคนทาใกล้ๆจมูกเลยซึ่งตรงนี้มีโอกาสไหลเข้าโพรงจมูกได้ง่ายแล้วเกิดอาการอักเสบมากกว่าการดมใส่ผ้าเช็ดหน้าก็จะช่วยลดการสัมผัสตรงนี้ได้ข้อความที่แชร์เตือนเรื่องยาดมจึงพอจะเชื่อได้บ้างนะครับแต่ก็ยังมีบางส่วนที่ยังไม่ชัดเจนครับดังนั้นสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับจริงแต่บางส่วนก็ยังขาดรายละเอียดการแชร์ต่อคนอ่านก็อาจจะต้องระมัดระวังและก็หาข้อมูลเพิ่มเติมนิดหนึ่งขึ้นชื่อว่ายาที่ช่วยรักษาแต่หากใช้ผิดขึ้นมาก็อาจจะเป็นโทษได้นะครับดังนั้นใช้ยาทุกชนิดตามคำแนะนำของเภสัชกรอย่างเคร่งครัดครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์